สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai with Grace นะคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ active แล้วก็ passive voice ในภาษาไทยฆ่าถูกฆ่ายิงถูกยิง active voice ภาษาไทยคือฉันหรือว่า subject เป็นคนกระทำส่วน passive voice subject เป็นคนถูกกระทำมีสองคำที่คนไทยใช้คำแรกคือถูกคำที่สองคือโดนคำว่าถูกกับโดนเหมือนกัน 100% แต่ว่าคำว่าโดนเป็นภาษาพูดมากกว่าแต่ว่าคุณสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างอะไรก็ได้เรามาดูตัวอย่างกันนะคะตัวอย่างเช่นเสือกินแมวอันนี้ง่ายมาก Tiger eats cat แมวถูกเสือกินหรือว่าแมวโดนเสือกิน Cat gets eaten by tiger เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะตำรวจจับผู้ร้ายจะพูดเป็น passive ยังไงคะผู้ร้ายเป็น subject ใช่ไหมผู้ร้ายถูกตำรวจจับผู้ร้ายโดนตำรวจจับฉันยิงคนอื่น active นะคะแล้วก็ passive คนอื่นถูกฉันยิง other people got shot by me ก็คือง่ายๆกินถูกกินโดนกินตีถูกตีโดนตีฆ่าถูกฆ่าโดนฆ่ามองถูกมองโดนมองเข้าใจผิดถูกเข้าใจผิดโดนเข้าใจผิดมีหลายคำกริยาที่เราสามารถใช้เป็น passive ได้เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะลองแปลนะคะฟังดีๆนะ The cat got eaten ภาษาไทยแมวถูกกินหรือว่าแมวโดนกิน The cat got eaten by what ภาษาไทยอะไรแมวถูกอะไรกิน The cat got eaten by the tiger แมวถูกเสือกินผู้ร้าย the bad guy ผู้ร้าย the bad guy got caught ผู้ร้ายถูกจับผู้ร้ายโดนจับ the bad guy got caught by whom ภาษาไทยผู้ร้ายถูกใครจับใคร who The bad guy got caught by the police ภาษาไทยอะไรคะผู้ร้ายถูกตำรวจจับผู้ร้ายโดนตำรวจจับแล้วถ้าเราอยากจะพูดในอดีตล่ะเป็น past tense หรือว่าอยากจะพูดเป็น future tense เราจะทำยังไงคะภาษาอังกฤษค่อนข้างซับซ้อนนะเพราะว่ามี tense เยอะมากแต่ภาษาไทยง่ายนิดเดียวถ้าพูดถึงอดีตเราก็แค่เติมคำว่าแล้วแมวถูกเสือกินแล้ว The cat got eaten by the tiger already เมื่อวาน yesterday ใช่ไหมคะง่ายมากแล้วก็ถ้าเป็น future tense ก็คือ the bad guy will get caught by the police พูดยังไงคะผู้ร้ายจะถูกตำรวจจับจะเห็นไหมจะ will ผู้ร้ายจะถูกตำรวจจับ Grace รู้สึกว่าคำนี้ไม่ใช้บ่อยเท่าภาษาอังกฤษนะคะแบบตัวอย่าง I was told that ภาษาไทยจะพูดว่ามีคนบอกว่า somebody told me that there is somebody who said to me that หรือว่า I was advised to do this ก็คือ
มีคนแนะนำว่า somebody advised me to do something แน่นอนว่าactive passive ภาษาไทยยากนิดหน่อยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ชินเพราะว่าแพทเทิร์นไม่เหมือนภาษาอังกฤษเท่าไหร่ก็ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ลองฝึกดูโอเคค่ะใกล้จบแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ Grace มีการบ้านให้ทุกคนก็คือว่าเดี๋ยว Grace จะเอา list ของ verb หรือว่าคำกริยาที่ใช้เป็น passive บ่อยๆขึ้นมาบนหน้าจอนะเห็นไหมแล้วก็ให้ทุกคนเลือกมา2คำแล้วเขียนเป็น passive voice ให้ Grace เขียนลงใน YouTube นะคะในคอมเมนต์แล้ว Grace จะไปเช็คขอบคุณมากนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเช็คในบล็อกของ Grace นะคะเดี๋ยวจะเขียนลิงก์ไว้ใน description หรือว่าใน post นะคะก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ในนั้นมี exercise มีแบบฝึกหัดแล้วก็เผื่อใครอยากจะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็อยากจะดูตัวอย่างมากขึ้นก็มีในนั้นขอบคุณมากนะคะทุกคนแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ